พี่น้องบอกกันกับเจนี่อีกแล้วในซองอีสานพาแซ่บเดี๋ยวนี้สิตำหมกฮุงพี่น้องตำทะเลตำหัวตัวพี่น้อง มีหน่อไม้มีอะไรนะมีกุ้งมีปลาหมึกมีปูพี่น้องแล้วก็มีหน่อไม้ต้มแล้วผักดองพี่น้องเครื่องปรุงก็มีอย่างไรหรอกพี่น้องมีพริกและเนี่ยใส่พริกแห้งพริกสดกระเทียมแล้วก็มะเขือเทศมะนาวน้ำมะขามจักหน่อยพี่น้องปลาน้ำปลาขาดบ่ได้พงนัวเนี่ยนี่สิใส่น้ำตาลจักหน่อยใส่น้ำตาลเดี๋ยวลงมือตำเลยตำไปเลยตำข้างล่างนี่แหละลูกโอเคพี่น้องมาเลยตำกันเลยครับนะตำกันเลยพี่น้องใส่ไปเลยน้ำมะขามไปแดกพี่น้องไปแดกเลยน้ำปลาจักหน่อยก่อนอย่ามันเค็มผงนัวน้ำตาลจักหน่อยปกติยายนี่สิบ่ค่อยใส่น้ำตาลเลยพี่น้องบ่ค่อยมักหวานบ่ค่อยมักสมกันเลยใส่บักนาวเครื่องเทศตำหัวตัว อยากใส่ยังก็ใส่ลงไปเลยพี่น้องไม่ยังก็ใส่ไปเลยใส่ไปได้คือมันหนักก็ได้ใส่ไปแดกจังหน่อยเสร็จลงไปเลยพี่น้องเป็นหน่อไม้ผักดองตามด้วยกุ้งเนื้อปูใส่ลงไปเลยโอเคพี่น้องได้แล้ว
เป็นจะแสบบ่ปึ๊บเป็นไงว้าวเดี๋ยวให้เทใส่ถาดอันนี้นะพี่น้องเนาะใส่ถาดไปเลยน่ากินบ่ตำหมวดตัว ตามเต้ตันไปเลยโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปกินน้ำกันเลยพูดหน่อยเลยค่ะพี่น้องมากินน้ำกันมาตำหมวดหงตำหมวดตัว นี่ยังกระใส่ลงไปง่ายดีมาคิดแบบหัวโหล่นบ่มีพักเลยพี่น้องเด้อไงพักบ่มีแต่พักดองใส่ตำมันนี่เลยปูหน่อยพี่แบบพี่น้องคืออยากมันเลยแต่อร่อยไหมน้องเพลงอร่อยอยู่นะมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินน้ำกันแซ่บปูลูกซุกมาเลยดองลูกเนี่ยอันนี้ก็ทำดองหน่อไม้คืออยากมันเลยแสบเนาะน้ำแม่น้ำเผ็ดดีเผ็ดแข็งเผ็ดกบโอ้เจ็บปากกระแสเข้าปากอากาศพี่น้องผักดองน้องเก่งผักดองตัวนี้เลย อ
เผ็ดพี่น้องแต่ว่าแซ่บเจ็บปะแซ่บพี่น้องแซ่บเผ็ดผักแซ่บโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนีก่อนนะจ๊ะไปพบกันคลิปหน้าขั้นหมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเนนี่ด้วยจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย